ครับรถกระบะลดลงไปในน้ำนะครับฝนตกครับรถระมัดระวังอีกนะครับครับฝนตกน้ำหมางนะครับตอนนี้เอ็นกันอยู่เป็นปันเนี้ยกดเยอะด้วยนะครับโลเลยอย่างนี้เลยครับนี่นะครับแบบนี้นะครับเห็นเรื่องจุดพูดปลอดภัยนะครับไม่เจ็บเลยครับตอนเราไอ้หลุมครับกดครับเตะไล่ตีอันหลังนะนี่ปลอดภัยนะครับการไล่คนยินดีด้วยเป็นว่วงเป็นใจมันลื่นว่ะเพื่อคนตกนักไหมตอนนั้นนักกับเลนั่นไม่มารับเป็นทุกด้านอ๋อไม่อยากขับเร็วดีนะไม่เร็วซึ่งพอเราแต่เบรกเนี่ยมันมุนนะไม่ได้เตะตอนเราออกมาจากนู้นน้ำท่วมน้ำก้าวรถมั้งอะไรยังไงไม่ครับโอ้ยังดับยังออกอยากไหมพอรถพุ่นพอลงปั๊บกับเปิดจ็อกปั๊บเลยแล้วก็วิ่งออกกันเลยครับดีแล้วอ๋อดีปลอดภัยรถเป็นเพื่อกระจ้างไม่ได้ตอนเมฆน้ำไม่มากกว่านี้เปิดจ็อกปุ๊บน้ำก้าวปั๊บเลยครับพอถ้ารู้ว่าคนขับ2 คนขับ1 คนแล้วผู้โดยสาร1 คนปลอดภัยนะครับปลอดภัย